โบราณว่าไว้เสียงกระซิบจากเงามืดผีอำคืออะไร โบราณว่าไว้รายการที่จะพาทุกคนไปไขปริศนาความเชื่อเก่าแก่ของคนสมัยก่อนที่ยังคงมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของเราจนถึงทุกวันนี้และนำมาเล่าต่อให้กับคนรุ่นใหม่ในรูปแบบที่เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนแต่แฝงไปด้วยความน่าค้นหาคุณเคยไหมคะที่จู่ๆในยามค่ำคืนขณะที่คุณกำลังนอนหลับสบายๆแต่แล้วก็รู้สึกว่าขยับตัวไม่ได้ทั้งที่สติยังครบถ้วนมันเป็นความรู้สึกที่น่ากลัวมากนะคะเหมือนมีใครบางคนมาทับเราไว้ที่เตียงเราพยายามจะร้องขอความช่วยเหลือแต่ก็กลับไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาจากลำคอได้เลยบางคนอาจจะเห็นเงาตะคุ่มอยู่ที่ปลายเตียงบางคนก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆข้างหูอาการเหล่านี้แหละค่ะที่คนโบราณเขาเรียกว่าผีอำโบราณว่าไว้ว่าผีอำไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นการกระทำของวิญญาณที่มาทับเราเพื่อกักขังเราไว้ในห้วงแห่งความหวาดกลัวแต่ในยุคสมัยใหม่นี้วิทยาศาสตร์กลับอธิบายว่ามันคืออาการทางสมองที่เรียกว่าภาวะหลับแบบตื่นซึ่งเป็นภาวะที่สมองของเราตื่นขึ้นมาแล้วแต่กล้ามเนื้อยังคงอยู่ในสภาวะอ่อนแรงเหมือนตอนที่เราหลับทำให้เราขยับตัวไม่ได้คุณผู้ฟังคงสงสัยใช่ไหมคะว่าแล้วความจริงคืออะไรกันแน่ผีอำคือการกระทำของวิญญาณจริงๆหรือเป็นเพียงแค่กลไกทางธรรมชาติของร่างกายที่สับสนไปเองวันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันผ่านเรื่องราวของเมย์หญิงสาวในยุคปัจจุบันที่ต้องเผชิญกับอาการนี้เป็นครั้งแรกและต้องค้นหาคำตอบเพื่อเอาชนะความกลัวที่กำลังกัดกินจิตใจของเธอเมย์เป็นหญิงสาวที่ใช้ชีวิตในเมืองใหญ่เธอทำงานเป็นนักการตลาดออนไลน์ที่ต้องแข่งขันกับเวลาและความเครียดอยู่ตลอดเวลาการใช้ชีวิตที่เร่งรีบทำให้เธอนอนหลับไม่เป็นเวลาพักผ่อนไม่เพียงพอและต้องเผชิญกับความเครียดในทุกๆวันวันหนึ่งที่เธอทุ่มเททำงานอย่างหนักมาตลอดทั้งสัปดาห์เธอก็ได้เข้านอนตั้งแต่หัวค่ำด้วยความเหนื่อยล้าแต่แล้วในกลางดึกเธอก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่น่าสะพรึงกลัวเธอพยายามขยับตัวแต่ก็ไม่สามารถทำได้เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาทับอยู่ที่หน้าอกจนหายใจลำบากเธอพยายามจะร้องขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาจากลำคอได้เลยเธอพยายามลืมตาขึ้นแต่ก็เห็นแค่เงาตะคุ่มอยู่ที่ปลายเตียงความกลัวเข้าครอบงำเธออย่างรุนแรงทำให้เธอยิ่งขยับตัวไม่ได้และยิ่งทำให้เธอหายใจไม่ออกหลังจากที่เธอต้องทนทุกข์กับความรู้สึกนี้อยู่สักพักเธอก็รู้สึกว่าเงาตะคุ่มนั้นได้หายไปแล้วและเธอก็สามารถขยับตัวได้ตามปกติเมย์ลุกขึ้นสั่งด้วยความตกใจเหงื่อไหลท่วมตัวเธอพยายามคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอเมื่อกี้นี่คือความฝันหรือความจริงกันแน่เธอไม่เคยเจอกับอาการแบบนี้มาก่อนในชีวิตและนั่นคือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่แท้จริงเพราะหลังจากคืนนั้นเป็นต้นมาเมย์ก็เริ่มถูกผีอำอยู่บ่อยครั้งจนทำให้เธอกลัวการนอนหลับและกลัวการที่จะต้องเผชิญหน้ากับความมืดมิดในยามค่ำคืนเมย์เริ่มรู้สึกว่าชีวิตของเธอไม่มีความสุขอีกต่อไปแล้วถึงแม้ว่าในตอนกลางวันเธอจะเป็นหญิงสาวที่ดูสดใสและมีชีวิตชีวาแต่ในยามค่ำคืนเธอก็ต้องทนทุกข์กับความหวาดกลัวที่มองไม่เห็นเธอเริ่มไปหาหมอดูและคนทรงเจ้าหลายแห่งเพื่อหาคำตอบว่าเธอเป็นอะไรกันแน่และจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรแต่คำตอบที่เธอได้กลับทำให้เธอสับสนมากขึ้นไปอีกบางคนบอกว่าเธอถูกวิญญาณตามติดบางคนบอกว่าเธอมีดวงไม่ดีแต่ไม่มีใครเลยที่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนและจับต้องได้กับเธอเลยจนกระทั่งวันหนึ่งเมย์ได้ตัดสินใจกลับไปเยี่ยมคุณย่าที่บ้านต่างจังหวัดคุณย่าเป็นหญิงสูงวัยใจดีที่ชอบเล่าเรื่องราวความเชื่อโบราณให้กับลูกหลานฟังเสมอเมย์ตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเธอให้คุณย่าฟังคุณย่ารับฟังเรื่องราวของเมย์อย่างตั้งใจและยิ้มอย่างอ่อนโยนก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นและมีพลังว่าโบราณว่าไว้ผีอำไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะลูกบางทีมันก็แค่เป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายและจิตใจของเราเอง
คำพูดของคุณย่าทำให้เมย์รู้สึกเหมือนกับได้ค้นพบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เธอยังไม่เข้าใจว่าคุณย่าหมายถึงอะไรแต่เธอก็รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกสบายใจขึ้นมาอย่างน่าประหลาดเธอตัดสินใจที่จะอยู่กับคุณย่าสักพักเพื่อเรียนรู้และค้นหาคำตอบที่แท้จริงจากคำสอนของคนโบราณที่เธอไม่เคยเชื่อมาก่อนเงาที่ปลายเตียงต้นตอแห่งความกลัวหลังจากคืนแรกที่เมย์ต้องเผชิญกับอาการผีอำอย่างน่ากลัวเธอก็ได้พยายามที่จะหาคำตอบให้ตัวเองอย่างสุดความสามารถเธอค้นหาข้อมูลมากมายบนอินเทอร์เน็ตทั้งจากเว็บไซต์ที่พูดถึงความเชื่อลี้ลับไปจนถึงบทความทางวิทยาศาสตร์ที่อธิบายเรื่องราวทางสมองแต่ไม่ว่าเธอจะอ่านไปกี่บทความเธอก็ยังคงรู้สึกสับสนและไม่เข้าใจอยู่ดีความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นในคืนนั้นได้กัดกินจิตใจของเมย์อย่างเงียบๆทุกครั้งที่เธอต้องปิดไฟนอนในตอนกลางคืนเธอจะรู้สึกไม่ปลอดภัยเธอจะหันมองไปที่ปลายเตียงทุกครั้งด้วยความหวาดผวาเหมือนกับเงาตะคุ่มๆนั้นยังคงอยู่และกำลังจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลาอาการผีอำไม่ได้หายไปเลยนะคะแต่มันกลับทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนทำให้เมย์รู้สึกเหมือนกำลังจะเสียสติในคืนที่2เมย์ถูกผีอำอีกครั้งแต่คราวนี้เธอไม่ได้เพียงแค่ขยับตัวไม่ได้เท่านั้นเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆอยู่ข้างหูเสียงนั้นฟังดูน่าขนลุกมากนะคะเหมือนมีใครบางคนกำลังกระซิบคำที่ไม่สามารถจับใจความได้และเมื่อเธอพยายามลืมตาขึ้นเธอก็เห็นเงาตะคุ่มๆที่ปลายเตียงอีกครั้งแต่คราวนี้เงาตะคุ่มๆนั้นกลับมีรูปร่างที่ชัดเจนขึ้นมันมีรูปร่างคล้ายกับคนสูงใหญ่และกำลังก้มลงมามองดูเธออยู่ความกลัวในคืนนั้นรุนแรงกว่าครั้งไหนๆเมย์พยายามจะร้องขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาจากลำคอได้เลยเธอได้แต่ดิ้นรนอยู่ในห้วงแห่งความหวาดกลัวนั้นจนกระทั่งแสงแรกของวันใหม่ได้ส่องเข้ามาทางหน้าต่างเมย์สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจเหงื่อไหลท่วมตัวเธอพยายามคิดว่าเธอได้ฝันไปหรือเปล่าแต่ความรู้สึกที่น่าสะพรึงกลัวเมื่อคืนนั้นยังคงชัดเจนอยู่ในความทรงจำของเธอหลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นเมย์ก็เริ่มหันมาปรึกษาคุณย่าอย่างจริงจังเธอเริ่มเชื่อแล้วว่าความเชื่อโบราณที่คุณย่าเคยพูดถึงนั้นอาจจะไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าที่งมงายอีกต่อไปเธอตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเธอให้คุณย่าฟังอย่างละเอียดคุณย่ารับฟังเรื่องราวของเมย์อย่างตั้งใจและยิ้มอย่างอ่อนโยนพร้อมกับกล่าวว่าโบราณว่าไว้ว่าเมื่อความกลัวก่อตัวขึ้นมันจะดึงดูดพลังงานที่ไม่ดีเข้ามาหาเรานะลูกคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์รู้สึกเหมือนกับได้ค้นพบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เธอยังคงไม่เข้าใจว่าคุณย่าหมายถึงอะไรแต่เธอก็รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกสบายใจขึ้นมาอย่างน่าประหลาดเธอตัดสินใจที่จะอยู่กับคุณย่าต่อไปเพื่อเรียนรู้และค้นหาคำตอบที่แท้จริงจากคำสอนของคนโบราณที่เธอไม่เคยเชื่อมาก่อนคำบอกเล่าของคนโบราณทำไมวิญญาณจึงมาอำเราคำพูดของคุณย่าทำให้เมียรู้สึกเหมือนกับได้ค้นพบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เธอยังคงไม่เข้าใจว่าคุณย่าหมายถึงอะไรแต่เธอก็รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกสบายใจขึ้นมาอย่างน่าประหลาดเธอจึงตัดสินใจที่จะอยู่กับคุณย่าต่อไปเพื่อเรียนรู้และค้นหาคำตอบที่แท้จริงจากคำสอนของคนโบราณที่เธอไม่เคยเชื่อมาก่อนคุณย่าได้พาเมย์เข้ามาในบ้านและจัดหาข้าวปลาอาหารให้กินเมย์นั่งกินข้าวอย่างเงียบๆในขณะที่คุณย่าก็เริ่มเล่าเรื่องที่เธอเคยได้ยินได้ฟังมาให้ฟังโบราณว่าไว้ว่าการที่เราถูกผีอำนั้นไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญหรอกนะลูกมันมีเหตุผลอยู่หลายอย่างเลยอย่างแรกก็คือเรื่องของร่างกายของเราเองคุณย่ากล่าวพลางมองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นเมื่อร่างกายของเราอ่อนแอจิตใจของเราก็จะพลอยอ่อนแอไปด้วย
ทำให้เราเป็นเป้าหมายของวิญญาณที่เร่ร่อนได้ง่ายคุณย่าเล่าว่าคนสมัยก่อนเชื่อว่าตอนที่เราหลับจิตวิญญาณของเราจะออกจากร่างไปท่องโลกภายนอกทำให้ร่างกายของเราไม่มีวิญญาณปกป้องจึงทำให้วิญญาณอื่นๆสามารถเข้ามาควบคุมหรือมาทับร่างเราได้และคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงหรือพักผ่อนไม่เพียงพอก็จะยิ่งเสี่ยงต่อการถูกผีอำได้ง่ายกว่าคนอื่นคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์เริ่มคิดทบทวนถึงการใช้ชีวิตของตัวเองที่ผ่านมาที่เธอทุ่มเททำงานอย่างหนักจนไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยอย่างที่สองก็คือเรื่องของจิตใจของเราเองคุณย่ากล่าวต่อเมื่อจิตใจของเราหวั่นไหวมีความเครียดความกังวลหรือความกลัวมากเกินไปก็จะทำให้เราดึงดูดพลังงานที่ไม่ดีเข้ามาหาเราได้ง่ายคุณย่าเปรียบเทียบว่าจิตใจของคนเราก็เหมือนกับแม่เหล็กถ้าเรามีจิตใจที่สงบและมั่นคงเราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแต่ถ้าเรามีจิตใจที่วุ่นวายและหวั่นไหวเราก็จะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาหาเราคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์เริ่มเข้าใจแล้วว่าความหวาดกลัวที่เธอมีหลังจากถูกผีอำในครั้งแรกนั่นเองที่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอถูกผีอำซ้ำๆเธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าผีอำอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เธอคิดแต่มันเป็นเพียงผลลัพธ์ของความเครียดและความกังวลในจิตใจของเธอเองอย่างที่สามก็คือเรื่องของสถานที่ที่เรานอนโบราณว่าไว้ว่าเราไม่ควรนอนในที่ที่อับชื้นหรือในที่ที่ไม่มีอากาศถ่ายเทเพราะสถานที่แบบนี้จะเต็มไปด้วยพลังงานด้านลบและไม่ควรนอนในที่ที่ไม่เหมาะสมอย่างเช่นใกล้ประตูทางเข้าบ้านหรือใต้คานบ้านเพราะเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังงานที่ไม่ดีคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์รู้สึกเหมือนกับได้คำตอบที่เธอตามหามานานเธอยังคงไม่เชื่อเรื่องวิญญาณที่มาทับร่างเธออยู่ดีแต่เธอก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าอาการผีอำที่เกิดขึ้นกับเธอนั้นอาจจะมีความสัมพันธ์โดยตรงกับร่างกายจิตใจและสถานที่ที่เธอพักอาศัยคุณย่ามองไปที่เมย์และยิ้มอย่างอ่อนโยนอีกครั้งเรื่องราวทั้งหมดที่ย่าเล่าให้ฟังนั้นเป็นแค่ความเชื่อโบราณนะลูกแต่ความเชื่อเหล่านี้ก็มีวิธีการแก้ปัญหาที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตจริงได้คุณย่ากล่าวพร้อมกับลูบผมของเมย์อย่างเบามือเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะสอนวิธีแก้ผีอำแบบคนโบราณให้ฟังแล้วเมย์จะรู้ว่าวิธีเหล่านั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเธอตัดสินใจที่จะตั้งใจเรียนรู้จากคุณย่าและทำตามคำแนะนำทั้งหมดที่คุณย่าจะบอกเพื่อที่จะได้เอาชนะความกลัวและอาการผีอำที่กำลังตัดกินจิตใจของเธอให้ได้ศาสตร์และศิลป์ในการแก้3 วิธีปลดแอกแบบคนโบราณเช้าวันรุ่งขึ้นคุณย่าได้เตรียมอาหารเช้าง่ายๆไว้ให้เมย์นั่งมองคุณย่าอย่างเงียบๆด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความหวังเพราะคำพูดของคุณย่าเมื่อคืนก่อนนั้นทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเมื่อกินอาหารเช้าเสร็จคุณย่าก็เริ่มสอนเมย์ถึงวิธีการแก้ผีอำแบบคนโบราณทันทีคุณย่ากล่าวว่าการแก้ผีอำนั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะลูกสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือใจของเราเองวิธีแรกที่คุณย่าสอนคือการตั้งสติเมื่อเรารู้สึกว่าถูกอำสิ่งแรกที่เราต้องทำคือตั้งสติให้ได้นะลูกคุณย่ากล่าวพร้อมกับมองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อ่อนโยนพยายามควบคุมความกลัวของเราเอาไว้ให้ได้เพราะความกลัวนี่แหละที่เป็นอาหารของสิ่งที่เรามองไม่เห็นเมื่อเรากลัวมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งมีพลังอำนาจมากเท่านั้นคุณย่าอธิบายว่าการตั้งสติคือการที่เราต้องบอกตัวเองว่าสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้น
ไม่ใช่เรื่องจริงแต่มันคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นในห้วงแห่งการหลับไหลเมื่อเราทำเช่นนี้ได้จิตใจของเราก็จะสงบลงและความกลัวก็จะค่อยๆจางหายไปวิธีที่สองที่คุณย่าสอนคือการสวดมนต์เมื่อเราตั้งสติได้แล้วให้เราพยายามสวดมนต์ในใจนะลูกคุณย่ากล่าวต่อสวดมนต์บทไหนก็ได้ที่เมย์ท่องได้หรือถ้าสวดมนต์ไม่ได้ก็ให้กล่าวคำศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ได้ที่ทำให้เมย์รู้สึกสบายใจคุณย่าอธิบายว่าการสวดมนต์ไม่ได้มีไว้เพื่อไล่วิญญาณอย่างเดียวแต่ยังมีไว้เพื่อสร้างพลังงานด้านบวกให้กับตัวเราเองด้วยเมื่อจิตใจของเราถูกเติมเต็มไปด้วยพลังงานด้านบวกแล้วสิ่งที่ไม่ดีก็จะเข้ามาทำร้ายเราไม่ได้วิธีที่3ที่คุณย่าสอนคือการขยับนิ้วมือหรือนิ้วเท้าคุณย่ากล่าวว่าเมื่อเราตั้งสติได้แล้วสวดมนต์ได้แล้วให้เราพยายามขยับนิ้วมือหรือนิ้วเท้าให้ได้นะลูกคุณย่ากล่าวพร้อมกับขยับนิ้วมือให้ดูเป็นตัวอย่างเพราะการที่เราสามารถขยับนิ้วมือหรือนิ้วเท้าได้จะเป็นการกระตุ้นให้สมองของเราตื่นขึ้นมาและเมื่อสมองของเราตื่นร่างกายของเราก็จะกลับมาเป็นปกติคุณย่ากล่าวว่าทั้ง3วิธีนี้เป็นสิ่งที่คนโบราณใช้ในการแก้ผีอำมาอย่างยาวนานและได้ผลมานักต่อนักแล้วโบราณว่าไว้ว่าการแก้ผีอำนั้นไม่ใช่เรื่องของไสยศาสตร์เพียงอย่างเดียวแต่มันคือการที่เราต้องฝึกฝนจิตใจของเราให้แข็งแกร่งเมื่อใจเราแข็งแกร่งสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็จะเข้ามาทำร้ายเราไม่ได้เมย์ตั้งใจฟังทุกคำที่คุณย่าสอนเธอยังคงไม่เชื่อเรื่องวิญญาณที่มาทับร่างเธออยู่ดีแต่เธอก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าคำสอนของคุณย่านั้นไม่ได้เป็นเรื่องงมงายแต่เป็นเรื่องของการฝึกจิตใจให้เข้มแข็งและมีสติเมื่อเธอลองมองย้อนกลับไปในตอนที่เธอถูกผีอำเธอก็พบว่าทุกครั้งที่เธอถูกอำนั้นเธอมักจะตกอยู่ในห้วงแห่งความหวาดกลัวและพยายามที่จะดิ้นรนอย่างสิ้นหวังเธอจึงคิดว่าถ้าเธอสามารถทำตามคำสอนของคุณย่าได้เธออาจจะสามารถเอาชนะความกลัวที่อยู่ในใจของเธอได้ท้ายที่สุดเช้าวันรุ่งขึ้นคุณย่าได้เล่าเรื่องราวในมุมของความเชื่อโบราณให้เมย์ฟังอย่างละเอียดแต่เมย์ยังคงสงสัยในใจอยู่ว่าแล้วในมุมของวิทยาศาสตร์ผีอำคืออะไรกันแน่เธอจึงตัดสินใจถามคุณย่าถึงเรื่องนี้คุณย่ารับฟังคำถามของเมย์และยิ้มอย่างอบอุ่นก่อนที่จะตอบว่าโบราณว่าไว้ว่าทุกอย่างบนโลกนี้มีเหตุผลของมันนะลูกแม้แต่เรื่องที่คนรุ่นใหม่เขาว่ากันอย่างนั้นคุณย่าเล่าว่าได้เคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่ลูกชายของเธอซื้อมาฝากซึ่งหนังสือเล่มนั้นได้อธิบายเรื่องของผีอำในมุมของวิทยาศาสตร์อย่างน่าสนใจหนังสือเล่มนั้นกล่าวว่าผีอำคืออาการของสมองที่เรียกว่าภาวะหลับแบบตื่นซึ่งเป็นภาวะที่สมองของเรายังไม่ตื่นเต็มที่ในขณะที่เรากำลังจะตื่นทำให้สมองยังคงอยู่ในโหมดหลับแต่เรากลับรู้สึกตัวได้คุณย่าเปรียบเทียบให้เมย์ฟังอย่างง่ายๆว่าเหมือนกับตอนที่เรากำลังจะตื่นร่างกายของเราจะถูกล็อกเอาไว้ให้ไม่สามารถขยับตัวได้เพราะในขณะที่เราหลับสมองจะสั่งให้กล้ามเนื้อของเราอ่อนแรงลงเพื่อไม่ให้เราขยับตัวไปตามความฝันแต่ในบางครั้งสมองก็อาจจะสับสนและสั่งให้กล้ามเนื้อของเรายังคงอ่อนแรงอยู่ทั้งที่เรากำลังจะตื่นแล้วทำให้เราขยับตัวไม่ได้เมย์รู้สึกทึ่งกับคำอธิบายของคุณย่ามากเธอยังคงไม่เชื่อเรื่องวิญญาณที่มาทับร่างเธออยู่ดีแต่เธอก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าอาการที่เธอเป็นนั้นอาจจะมีสาเหตุมาจากกลไกทางธรรมชาติของร่างกายที่สับสนไปเองคุณย่าเล่าต่อไปว่า
หนังสือเล่มนั้นยังกล่าวอีกนะลูกว่าสาเหตุที่เราเห็นภาพหลอนหรือได้ยินเสียงกระซิบนั้นก็เพราะสมองของเราสร้างภาพและเสียงเหล่านั้นขึ้นมาเองคุณย่าอธิบายว่าเมื่อเราอยู่ในภาวะหลับแบบตื่นสมองของเราจะสร้างภาพหลอนขึ้นทำให้เราเห็นภาพที่น่ากลัวหรือได้ยินเสียงที่น่าขนลุกเพราะสมองของเราอยู่ในสภาวะที่สับสนทำให้เราแยกแยะความจริงกับความฝันไม่ได้เมย์รู้สึกเหมือนกับจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายในหัวของเธอได้ถูกเติมเต็มแล้วเธอเข้าใจแล้วว่าความหวาดกลัวที่เธอมีและอาการที่เธอเป็นนั้นไม่ได้เป็นเพราะสิ่งลี้ลับอะไรแต่เป็นเพราะร่างกายและจิตใจของเธอที่อ่อนแอเกินไปและนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เธอต้องเผชิญกับอาการนี้ซ้ำๆคุณย่ามองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นและกล่าวว่าไม่ว่าจะเป็นความเชื่อโบราณหรือวิทยาศาสตร์ทั้งสองอย่างก็มีเหตุผลของมันนะลูกสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะทำอย่างไรให้ความรู้เหล่านี้มาช่วยเราได้ประสานสองโลกเมื่อความเชื่อโบราณและวิทยาศาสตร์บรรจบกันคุณย่ามองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นและกล่าวว่าไม่ว่าจะเป็นความเชื่อโบราณหรือวิทยาศาสตร์ทั้งสองอย่างก็มีเหตุผลของมันนะลูกสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะทำอย่างไรให้ความรู้เหล่านี้มาช่วยเราได้เมย์นั่งเงียบๆเพื่อทำความเข้าใจกับคำพูดของคุณย่าคุณย่าเห็นว่ามีกำลังคิดอย่างหนักจึงกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลโบราณว่าไว้ว่าทุกอย่างบนโลกนี้มีสองด้านนะลูกด้านหนึ่งคือสิ่งที่เรามองเห็นและอีกด้านหนึ่งคือสิ่งที่เรามองไม่เห็นคุณย่าเปรียบเทียบว่าอาการผีอำก็เหมือนกันนะด้านหนึ่งคือความเชื่อว่าวิญญาณมาทับตัวเราอีกด้านหนึ่งคือวิทยาศาสตร์ที่อธิบายว่าสมองของเราสับสนแต่ทั้งสองด้านนั้นก็มีจุดร่วมกันอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือใจของเราเองคุณย่าอธิบายว่าในมุมของความเชื่อโบราณการที่เราถูกผีอำนั้นเป็นเพราะจิตใจของเราอ่อนแอทำให้วิญญาณที่ไม่ดีเข้ามาทำร้ายเราได้ส่วนในมุมของวิทยาศาสตร์การที่เราถูกผีอำนั้นเป็นเพราะความเครียดและความกังวลในจิตใจทำให้สมองของเราทำงานผิดปกติเห็นไหมลูกไม่ว่าจะเป็นความเชื่อโบราณหรือวิทยาศาสตร์ทั้งสองอย่างก็มีเหตุผลที่มาจากการที่เราต้องดูแลใจของเราให้ดีนะเมย์เรื่องเข้าใจแล้วว่าคำสอนของคุณย่าในเรื่องของการตั้งสติการสวดมนต์และการขยับนิ้วมือหรือนิ้วเท้านั้นไม่ใช่แค่เรื่องงมงายอีกต่อไปแล้วแต่เป็นเทคนิคทางจิตวิทยาและสรีหวิทยาที่คนโบราณสอนกันมาอย่างยาวนานเพื่อให้เราสามารถควบคุมจิตใจและร่างกายของเราได้การตั้งสติที่คุณย่าสอนนั่นก็เหมือนกับการฝึกสมาธิที่ทำให้เราสงบและมีสติในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวหรือเรื่องที่น่าตกใจส่วนการสวดมนต์ก็เหมือนกับการพูดคุยกับตัวเองในแง่บวกทำให้จิตใจของเรามีพลังงานที่ดีและการขยับนิ้วมือหรือนิ้วเท้านั้นก็เหมือนกับการกระตุ้นให้ร่างกายของเราตื่นขึ้นมาจากภาวะหลับแบบตื่นเมย์รู้สึกเหมือนกับได้ค้นพบความจริงที่เธอตามหามานานเธอได้นำเอาความเชื่อโบราณและความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาผสานกันได้อย่างลงตัวและนั้นทำให้เธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วเธอรู้สึกเหมือนกับมีคุณย่าและวิทยาศาสตร์คอยเป็นที่ปรึกษาให้เธออยู่เสมอคุณย่ามองไปที่เมย์และยิ้มอย่างอบอุ่นโบราณว่าไว้ว่าบ้านทุกหลังก็มีเจ้าของไม่ใช่แค่คนเป็นอย่างเดียวแต่ยังมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นคอยปกป้องคุ้มครองบ้านของเราด้วยนะลูกคุณย่ากล่าวพร้อมกับมองไปที่รอบๆบ้านของเธอด้วยสายตาที่อบอุ่น
และสิ่งที่เรามองไม่เห็นเหล่านี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เราถูกผีอำได้เหมือนกันนะลูกผีเรือน สิ่งลี้ลับที่ผูกพันกับบ้าน สิ่งลี้ลับที่ผูกพันกับบ้าน คุณย่ามองไปที่เมย์และยิ้มอย่างอบอุ่น โบราณว่าไว้ว่า บ้านทุกหลังก็มีเจ้าของ ไม่ใช่แค่คนเป็นอย่างเดียว แต่ยังมีสิ่งที่เรามองไม่เห็น คอยปกป้องคุ้มครองบ้านของเราด้วยนะลูก คุณย่ากล่าว พร้อมกับมองไปที่รอบๆบ้านของเธอด้วยสายตาที่อบอุ่น และสิ่งที่เรามองไม่เห็นเหล่านี้ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เราถูกผีอำได้เหมือนกันคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์รู้สึกประหลาดใจ เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่า ความเชื่อเรื่องผีอำนั้นจะมีความสัมพันธ์กับสิ่งที่เรามองไม่เห็นที่ผูกพันอยู่กับบ้านของเราได้ คุณย่าเห็นสีหน้าของเมย์จึงกล่าวต่อไปว่า คนโบราณเขาเรียกวิญญาณที่คอยดูแลบ้านของเราว่า ผีเรือนหรือเจ้าที่เจ้าทางนะลูก ผีเรือนเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนผู้ดูแลบ้านของเราคอยปกป้องเราจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายแล้วผีเรือนถึงมาอำเราเหรอคะถ้าเขาคอยดูแลเราอยู่เมย์ถามด้วยความสงสัยคุณย่าตอบว่าโบราณว่าไว้ว่าผีเรือนไม่ได้มาอำเราเพราะความอาฆาตแค้นหรอกนะลูกแต่บางครั้งก็เป็นการมาเตือนเราหรือมาบอกอะไรบางอย่างที่เรามองข้ามไปคุณย่าเปรียบเทียบว่าเหมือนกับแม่ของเราที่คอยปลุกให้เราตื่นเมื่อถึงเวลาที่ต้องไปโรงเรียนแต่ถ้าเราไม่ยอมตื่นแม่ของเราก็อาจจะปลุกเราแรงขึ้นผีอำก็เหมือนกันบางครั้งก็เป็นวิธีการสื่อสารที่เข้มข้นที่สุดที่ผีเรือนสามารถทำได้เพื่อให้เราได้รับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านของเราคุณย่าเล่าเรื่องราวจากคนสมัยก่อนที่เคยเล่าให้เธอฟังว่ามีครอบครัวหนึ่งที่มีคนในบ้านถูกผีอำอยู่บ่อยครั้งจนกระทั่งวันหนึ่งก็มีพระอาจารย์ผ่านมาและได้บอกว่าผีเรือนในบ้านของพวกเขากำลังส่งสัญญาณเตือนว่ามีอะไรบางอย่างที่ไม่ดีอยู่ในบ้านเมื่อคนในบ้านช่วยกันค้นหาก็พบว่ามีงูพิษตัวหนึ่งได้เลื้อยเข้ามาอยู่ในบ้านโดยที่ไม่มีใครรู้หลังจากที่กำจัดงูพิษตัวนั้นออกไปได้อาการผีอำก็หายไปเป็นปลิดทิ้งคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์เริ่มคิดถึงอพาร์ตเมนต์ของเธอที่อยู่ในเมืองใหญ่ที่เธอแทบจะไม่มีเวลาทำความสะอาดเลยห้องของเธอเต็มไปด้วยกองเสื้อผ้าที่ยังไม่ได้พับและของใช้ต่างๆที่วางระเกะระกะไปทั่วห้องเธอเริ่มสงสัยว่าอาการผีอำของเธออาจจะไม่ได้เป็นเพราะวิญญาณที่เร่ร่อนจากที่ไหนแต่เป็นเพราะผีเรือนที่คอยดูแลอพาร์ตเมนต์ของเธออาจจะกำลังส่งสัญญาณเตือนเธออยู่ก็เป็นได้คุณย่ามองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นและกล่าวว่าไม่ว่าจะเป็นผีเรือนหรือสิ่งอื่นๆที่เรามองไม่เห็นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่เราต้องดูแลบ้านของเราให้ดีเพราะเมื่อบ้านของเราสะอาดและอบอุ่นพลังงานด้านบวกก็จะเต็มเปี่ยมและสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็จะคอยปกป้องคุ้มครองเราจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์รู้สึกประหลาดใจและรู้สึกเหมือนกับได้ค้นพบความจริงที่เธอตามหามานานเธอได้ตัดสินใจที่จะกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเธอในวันพรุ่งนี้และจะเริ่มทำความสะอาดบ้านของเธอให้สะอาดและอบอุ่นเพื่อที่จะได้รับรู้ว่าผีอำของเธอนั้นจะหายไปหรือไม่เงาของความเครียดผีอำในยุค 5G คำพูดของคุณยายทำให้เมย์รู้สึกประหลาดใจและรู้สึกเหมือนกับได้ค้นพบความจริงที่เธอตามหามานานเธอได้ตัดสินใจที่จะกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเธอในวันพรุ่งนี้และจะเริ่มทำความสะอาดบ้านของเธอให้สะอาดและอบอุ่นเพื่อที่จะได้รับรู้ว่าผีอำของเธอนั้นจะหายไปหรือไม่
มื่อเมย์กลับมาถึงอพาร์ตเมนต์ของเธอก็รู้สึกท้อแท้กับความวุ่นวายที่เห็นอยู่ตรงหน้าห้องของเธอเต็มไปด้วยกองเสื้อผ้าที่ยังไม่ได้พับกล่องพัสดุจากธุรกิจออนไลน์ของเธอก็วางกองระเกะระกะไปทั่วห้องและข้าวของเครื่องใช้ต่างๆก็วางซ้อนกันจนมองไม่เห็นพื้นเมย์นั่งลงบนโซฟาด้วยความรู้สึกสิ้นหวังเธอไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนดีแต่ในความรู้สึกสิ้นหวังนั่นเองเธอก็ได้คิดถึงคำพูดของคุณยายที่ว่าโบราณว่าไว้ว่าบ้านทุกหลังก็มีเจ้าของนะไม่ใช่แค่คนเป็นอย่างเดียวแต่ยังมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นคอยปกป้องคุ้มครองบ้านของเราด้วยนะลูกคำพูดของคุณยายทำให้เมย์ลุกขึ้นมาและเริ่มทำความสะอาดบ้านของเธอทันทีเธอใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงในการจัดระเบียบข้าวของและทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมของห้องเมื่อเธอทำความสะอาดเสร็จเธอก็มองไปรอบๆห้องด้วยความรู้สึกโล่งใจห้องของเธอตอนนี้ดูสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแต่ในขณะที่เธอกำลังทำความสะอาดอยู่นั้นเธอก็ได้คิดทบทวนถึงการใช้ชีวิตของเธอที่ผ่านมาที่เธอทุ่มเททำงานอย่างหนักจนไม่มีเวลาดูแลตัวเองและบ้านของเธอเลยเมย์ตระหนักว่าความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในบ้านของเธอนั้นก็เหมือนกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในจิตใจของเธอที่เต็มไปด้วยความเครียดความกังวลและความกลัวเธอได้ค้นพบความจริงที่น่าตกใจว่าอาการผีอำที่เธอเป็นอยู่นั้นอาจจะไม่ได้เป็นเพราะวิญญาณที่เร่ร่อนจากที่ไหนแต่เป็นเพราะเงาของความเครียดที่กัดกินจิตใจของเธอมาอย่างยาวนานคุณยายเล่าว่าโบราณว่าไว้ว่าคนเราในยุคนี้ต้องเผชิญกับความเครียดที่ไม่เคยมีมาก่อนนะลูกความเครียดจากการทำงานความเครียดจากการแข่งขันและความเครียดจากการใช้ชีวิตที่เร่งรีบสิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้จิตใจของเราอ่อนแอและเป็นสาเหตุที่ทำให้เราถูกผีอำได้ง่ายนะลูกคุณยายเปรียบเทียบว่าชีวิตในยุคนี้ก็เหมือนกับเรากำลังวิ่งแข่งกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาทำให้เราไม่มีเวลาที่จะหยุดพักและไม่มีเวลาที่จะดูแลใจของเราเลยเมย์รู้สึกเหมือนกับได้ค้นพบความจริงที่เธอตามหามานานเธอเข้าใจแล้วว่าความหวาดกลัวที่เธอมีและอาการที่เธอเป็นนั้นไม่ได้เป็นเพราะสิ่งลี้ลับอะไรแต่เป็นเพราะร่างกายและจิตใจของเธอที่อ่อนแอเกินไปและนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เธอต้องเผชิญกับอาการนี้ซ้ำๆคุณยายมองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นและกล่าวว่าแต่โบราณว่าไว้ว่าทุกอย่างบนโลกนี้มีทางออกนะลูกแม้แต่ความเครียดที่ทำให้เราทุกข์ทรมานเราก็สามารถเอาชนะมันได้นะเพียงแค่เราต้องหันมาดูแลใจของเราให้ดีก่อนคุณยายกล่าวพร้อมกับลูบผมของเมย์อย่างเบามือเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะสอนวิธีดูแลใจของเราให้เข้มแข็งแล้วเมย์จะรู้ว่าวิธีเหล่านั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยคำพูดของคุณยายทำให้เมย์รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเธอตัดสินใจที่จะตั้งใจเรียนรู้จากคุณยายและทำตามคำแนะนำทั้งหมดที่คุณยายจะบอกเพื่อที่จะได้เอาชนะความเครียดที่อยู่ในใจของเธอให้ได้เครื่องรางที่มองไม่เห็นเครื่องรางที่มองไม่เห็นนั้นก็คือใจของเราเองนะลูกคุณย่าอธิบายว่าการที่ใจของเราเข้มแข็งก็เหมือนกับการที่เรามีเกราะป้องกันจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายและสิ่งที่จะช่วยให้ใจของเราแข็งแกร่งขึ้นได้นั้นก็คือการสวดมนต์และการนั่งสมาธิการสวดมนต์ไม่ได้มีไว้เพื่อขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวหรอกนะลูกแต่มันยังมีไว้เพื่อฝึกสมาธิและทำให้ใจของเราสงบคุณย่ากล่าวพร้อมกับยิ้มอย่างอบอุ่น
คุณย่าเล่าว่าทุกครั้งที่เธอสวดมนต์เธอจะรู้สึกเหมือนกับว่าเธอได้ระบายความทุกข์และความกังวลในใจของเธอออกมาจนหมดสิ้นและเมื่อเธอสวดมนต์เสร็จเธอก็จะรู้สึกสบายใจและมีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนการสวดมนต์ก็เหมือนกับการที่เราได้คุยกับตัวเองเราได้บอกตัวเองว่าเราจะปล่อยวางความทุกข์และความกังวลเอาไว้และเราจะหันมามองสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราแทนคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์เริ่มเข้าใจแล้วว่าการสวดมนต์ไม่ได้เป็นเรื่องงมงายแต่เป็นเรื่องของการฝึกจิตใจให้สงบและมีสมาธิและนั่นคือสิ่งที่เธอต้องการมากที่สุดในตอนนี้คุณย่าเล่าต่อไปว่าโบราณว่ากันไว้ว่าเมื่อใจของเราสงบเราก็จะไม่กลัวอะไรอีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นผีอำหรือความเครียดที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเพราะเมื่อใจของเราเข้มแข็งสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็จะเข้ามาทำร้ายเราไม่ได้คุณย่าเปรียบเทียบว่าเมื่อเรามีสติเราก็จะสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือความจริงและอะไรคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองเมย์ตั้งใจฟังทุกคำที่คุณย่าสอนเธอยังคงไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์อยู่ดีแต่เธอก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าคำสอนของคุณย่านั้นเป็นเรื่องของหลักการทางจิตวิทยาที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตจริงได้เธอจึงตัดสินใจที่จะลองฝึกสวดมนต์และนั่งสมาธิทุกวันก่อนนอนเพื่อที่จะได้เอาชนะความกลัวและอาการผีอำที่กำลังกัดกินจิตใจของเธอให้ได้คุณย่ามองไปที่เมย์แล้วยิ้มอย่างอบอุ่นโบราณว่ากันไว้ว่าการสวดมนต์และนั่งสมาธินั้นเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้คนเดียวนะลูกแต่บางครั้งการที่เราได้ทำอะไรร่วมกันก็อาจจะทำให้เรามีพลังงานที่ดีมากขึ้นคุณย่ากล่าวพร้อมกับรูปผมของเมย์อย่างเบามือเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะพาเมย์ไปที่วัดแล้วเมย์จะรู้ว่าการที่เราได้ทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษของเรานั้นมีพลังอำนาจมากแค่ไหนคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเธอตัดสินใจที่จะตั้งใจเรียนรู้จากคุณย่าและทำตามคำแนะนำทั้งหมดที่คุณย่าจะบอกเพื่อที่จะได้เอาชนะความกลัวและอาการผีอำที่กำลังกัดกินจิตใจของเธอให้ได้พิธีกรรมโบราณเมื่อความกลัวไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวเช้าวันรุ่งขึ้นคุณย่าและเมย์ได้เดินทางไปที่วัดใกล้บ้านคุณย่าบอกเมย์ว่าวันนี้จะมีงานบุญประจำหมู่บ้านซึ่งเป็นพิธีกรรมที่คนในชุมชนจะมาร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษของตนเมื่อมาถึงวัดเมย์ก็รู้สึกประหลาดใจกับบรรยากาศที่เห็นอยู่ตรงหน้าวัดเต็มไปด้วยผู้คนมากมายที่มาร่วมงานทุกคนต่างยิ้มแย้มแจ่มใสและพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองทำให้เมย์รู้สึกอบอุ่นและสบายใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนคุณย่ากล่าวว่าโบราณว่าไว้ว่าการทำบุญนั้นไม่ได้มีไว้เพื่อเราคนเดียวนะลูกแต่มีไว้เพื่อเราทุกคนคุณย่าอธิบายว่าในสมัยก่อนเมื่อมีคนในชุมชนประสบกับความปัญหาหรือความทุกข์ใจพวกเขาจะมารวมตัวกันที่วัดเพื่อทำบุญและแบ่งปันเรื่องราวให้กันฟังการทำเช่นนี้ทำให้พวกเขารู้สึกว่าไม่ได้โดดเดี่ยวและมีความเข้มแข็งมากขึ้นในการเผชิญหน้ากับปัญหาเมย์ได้เดินตามคุณย่าไปร่วมพิธีกรรมเธอได้เห็นผู้คนมากมายที่กำลังสวดมนต์และอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษของพวกเขาด้วยความตั้งใจจริงเธอรู้สึกเหมือนกับว่าพลังงานดีๆได้แผ่ซ่านไปทั่วบริเวณทำให้เธอรู้สึกสงบและมีสมาธิมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาคุณย่ามองไปที่เมย์แล้วยิ้มอย่างอ่อนโยนโบราณว่าไว้ว่าพลังของการทำบุญนั้นมีอำนาจมากนะลูกเมื่อเราทำบุญกับบรรพบุรุษของเราพวกเขาก็จะได้รับส่วนบุญนั้นและเมื่อพวกเขาได้รับส่วนบุญแล้วพวกเขาก็จะมีความสุขและจะคอยปกป้องคุ้มครองเราจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย
เมย์เริ่มเข้าใจแล้วว่า พิธีกรรมโบราณไม่ได้เป็นเพียงแค่ความเชื่อที่งมงาย แต่เป็นวิธีการที่คนในชุมชนใช้ในการสร้างพลังงานด้านบวกและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และนั่นก็คือสิ่งที่เธอต้องการมากที่สุดในตอนนี้ เธอได้ตัดสินใจที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษของเธอด้วยความตั้งใจจริง และขอพรให้พวกเขาช่วยปกป้องคุ้มครองเธอจากอาการผีอำ หลังจากที่พิธีกรรมจบลง เมย์รู้สึกเหมือนกับว่าความทุกข์และความกลัวที่อยู่ในใจของเธอได้ถูกปลดปล่อยออกมาจนหมดสิ้น เธอรู้สึกสบายใจและมีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้ว แต่มีคุณย่าครอบครัวและทุกคนในชุมชนที่คอยเป็นกำลังใจให้เธออยู่เสมอ คุณย่ามองไปที่เมย์แล้วยิ้มอย่างอ่อนโยน โบราณว่าไว้ว่าบางครั้งความกลัวก็ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะลูก แต่มันคือเรื่องที่เราต้องเผชิญหน้ากับมันร่วมกัน คุณย่ากล่าวพร้อมกับลูบผมของเมย์อย่างเบามือ แต่บางครั้งความกลัวก็มีที่มาที่ไปที่น่าสะพรึงกว่าที่เราคิด อย่างเช่นเรื่องของผีตายโหงคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์รู้สึกประหลาดใจและรู้สึกเหมือนกับว่าเรื่องราวของเธอยังไม่จบลงง่ายๆและนั่นก็คือสิ่งที่เธอจะต้องค้นหาคำตอบต่อไปคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์รู้สึกประหลาดใจและรู้สึกเหมือนกับว่าเรื่องราวของเธอยังไม่จบลงง่ายๆและนั่นคือสิ่งที่เธอจะต้องค้นหาคำตอบต่อไปหลังจากกลับจากวัดคุณย่าได้เตรียมน้ำสมุนไพรอุ่นๆมาให้เมย์ดื่มเมย์นั่งมองคุณย่าด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความสงสัยเธอยังคงคิดถึงเรื่องราวของผีตายโหงที่ได้ยินมาจากคุณย่าเห็นสีหน้าของเมย์จึงเริ่มเล่าต่อโบราณว่าไว้ว่าผีตายโหงเป็นวิญญาณที่น่ากลัวที่สุดนะลูกคุณย่ากล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงจังพวกเขาคือวิญญาณของผู้ที่ตายอย่างกระทันหันหรือตายอย่างไม่เป็นธรรมชาติทำให้พวกเขาไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้และยังคงติดอยู่กับความโกรธความเศร้าและความแค้นคุณย่าเล่าว่าผีตายโหงมีพลังอำนาจมากกว่าวิญญาณทั่วๆไปเพราะความรู้สึกที่รุนแรงของพวกเขาทำให้พวกเขายังคงผูกติดอยู่กับโลกนี้และด้วยที่พวกเขาไม่ได้ไปผุดไปเกิดทำให้พวกเขายังคงวนเวียนอยู่ใกล้ๆกับสถานที่ที่พวกเขาเสียชีวิตหรือวนเวียนอยู่กับคนที่พวกเขาผูกพันแล้วผีตายโหงมาอำเราได้ยังไงคะคุณย่าเมย์ถามด้วยความหวาดกลัวคุณย่าตอบว่าโบราณว่าไว้ว่าผีตายโหงไม่ได้มาอำเราเพราะอยากจะกลั่นแกล้งเราหรอกนะลูกแต่บางครั้งก็เป็นการแสดงออกถึงความทุกข์ทรมานที่พวกเขาได้รับการอำเราจึงเป็นเหมือนกับการระบายความทุกข์และความเจ็บปวดที่พวกเขายังคงแบกรับอยู่คุณย่าเล่าว่าบางครั้งผีตายโหงก็มาอำเราเพื่อขอความช่วยเหลือให้เราช่วยปลดปล่อยพวกเขาให้ไปสู่สุขติแต่บางครั้งก็มาอำเราเพราะความหึงหวงความอาฆาตแค้นหรือความอิจฉาริษยาเมย์รู้สึกหวาดกลัวอย่างมากกับเรื่องราวที่ได้ยินเธอคิดว่าอาการผีอำของเธออาจจะเป็นเพราะผีตายโหงที่ตามติดเธอมาก็เป็นได้ความคิดนี้ทำให้เธอรู้สึกไม่ปลอดภัยและกังวลอย่างมากคุณย่ามองไปที่เมย์และกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนไม่ว่าผีอำจะเกิดจากผีตายโหงหรือไม่ก็ตามนะลูกสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจะทำอย่างไรให้ใจของเราแข็งแกร่งเมื่อใจเราเข้มแข็งสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็จะเข้ามาทำร้ายเราไม่ได้คุณย่ากล่าวพร้อมกับลูบผมของเมย์อย่างเบามือเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะสอนเมย์ถึงวิธีทำใจให้สงบและปล่อยวางแล้วเมย์จะรู้ว่าการที่เราสามารถเป็นที่พึ่งให้กับตัวเองได้นั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการเอาชนะความกลัวและอาการผีอำที่กำลังกัดกินจิตใจของเธอให้ได้
ทำไมถึงเจอแต่เรา การสะท้อนปัญหาจากข้างในคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเธอตัดสินใจที่จะตั้งใจเรียนรู้จากคุณย่าและทำตามคำแนะนำทั้งหมดที่คุณย่าจะบอกเพื่อที่จะได้เอาชนะความกลัวและอาการผีอำที่กำลังกัดกินจิตใจของเธอให้ได้ในเช้าวันถัดมาเมย์ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่สดชื่นเธอไม่ได้ถูกผีอำอีกแล้วตั้งแต่มาอยู่ที่บ้านคุณย่าแต่ความกลัวในใจของเธอยังคงอยู่เธออดไม่ได้ที่จะถามคุณย่าด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสงสัยว่าคุณย่าคะทำไมถึงเป็นเมย์คนเดียวที่ต้องเจอเรื่องแบบนี้คุณย่ารับฟังคำถามของเมย์และยิ้มอย่างอ่อนโยนว่าโบราณว่าไว้ว่าเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นเราต้องหันมามองที่ตัวเราเองก่อนนะลูกเพราะบางครั้งปัญหาก็ไม่ได้มาจากข้างนอกนะแต่มาจากข้างในคุณย่าอธิบายว่าการที่เมย์ต้องเผชิญกับอาการผีอำอย่างต่อเนื่องนั้นอาจจะไม่ได้เป็นเพราะวิญญาณตามติดเธอมาหรอกนะแต่เป็นเพราะจิตใจของเธอเองที่อ่อนแอและหวั่นไหวมากเกินไปลองคิดดูนะลูกในช่วงที่เมย์ถูกผีอำบ่อยที่สุดเมย์มีความเครียดมีความกังวลและมีความกลัวมากแค่ไหนคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์เริ่มคิดทบทวนถึงการใช้ชีวิตของเธอที่ผ่านมาที่เธอทุ่มเททำงานอย่างหนักจนไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยเธอได้แต่ปล่อยให้ความเครียดและความกังวลเข้าครอบงำจิตใจของเธอและนั่นเองที่ทำให้เธอตกเป็นเหยื่อของอาการผีอำได้ง่ายขึ้นคุณย่ากล่าวว่าโบราณว่าไว้ว่าทุกอย่างบนโลกนี้มีสองด้านนะลูกด้านหนึ่งคือสิ่งที่เรามองเห็นและอีกด้านหนึ่งคือสิ่งที่เรามองไม่เห็นผีอำก็เหมือนกันด้านหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของวิญญาณแต่อีกด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องของการที่จิตใจของเราส่งสัญญาณเตือนเราทุกวันนี้คุณย่าเปรียบเทียบว่าอาการผีอำก็เหมือนกับสัญญาณเตือนจากร่างกายและจิตใจของเราเองนะที่กำลังบอกเราว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องหันมาดูแลตัวเองบ้างเมย์ต้องมองว่าอาการผีอำนั้นเป็นเหมือนกับครูที่มาสอนเราสอนให้เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเองและสอนให้เรารู้จักที่จะปล่อยวางความทุกข์และความกังวลเอาไว้คำพูดของคุณย่าทำให้เมย์รู้สึกเหมือนกับจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายในหัวของเธอได้ถูกเติมเต็มแล้วเธอเข้าใจแล้วว่าความหวาดกลัวที่เธอมีและอาการที่เธอเป็นนั้นไม่ได้เป็นเพราะสิ่งลี้ลับอะไรแต่เป็นเพราะร่างกายและจิตใจของเธอที่อ่อนแอเกินไปและนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เธอต้องเผชิญกับอาการนี้ซ้ำๆคุณย่ามองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นและกล่าวว่าไม่ว่าเมย์จะเชื่อเรื่องผีอำหรือไม่ก็ตามนะลูกสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่เราต้องหันมาดูแลตัวเองให้ดีเพราะเมื่อเราดูแลตัวเองได้ดีอาการผีอำก็จะไม่กลับมาทำร้ายเราอีกต่อไปนอนหลับพักผ่อนยาขนานเอกที่ไม่ต้องซื้อนะลูกเมย์รู้สึกเหมือนกับได้ค้นพบความจริงที่เธอตามหามานานเธอได้ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นดูแลตัวเองใหม่และเธอรู้แล้วว่าสิ่งที่เธอต้องทำเป็นอย่างแรกคือการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอคุณย่าเห็นความตั้งใจจริงในดวงตาของเมย์จึงกล่าวว่าโบราณว่าไว้ว่าการนอนหลับพักผ่อนก็เหมือนกับการที่เราได้กินยาขนานเอกที่ไม่ต้องซื้อนะลูกคุณย่าอธิบายว่าในสมัยก่อนคนโบราณเชื่อว่าการนอนหลับพักผ่อนคือการที่เราได้เติมพลังให้กับร่างกายและจิตใจของเราทำให้เรามีพลังงานที่ดีที่จะเอาไปใช้ในวันต่อไปคุณย่าเล่าว่าการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอจะช่วยให้สมองของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้เรามีความคิดที่ปลอดโปร่งและมีสมาธิมากขึ้นและที่สำคัญที่สุดคือจะช่วยลดความเครียดและความกังวลในจิตใจของเราได้โบราณว่าไว้ว่าเมื่อใจของเราสงบเราก็จะสามารถเอาชนะความกลัวได้ไม่ว่าจะเป็นความกลัวจากอะไรก็ตามเมย์ตั้งใจฟังทุกคำที่คุณย่าสอนเธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าการนอนหลับพักผ่อนไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการพักผ่อนร่างกาย
แต่เป็นการพักผ่อนจิตใจด้วยเช่นกันและนั่นคือสิ่งที่เธอต้องการมากที่สุดในตอนนี้คุณย่ากล่าวต่อไปว่าแล้วก็ต้องรู้จักนอนให้เป็นเวลาด้วยนะลูกคุณย่าบอกว่าคนสมัยก่อนเชื่อว่าการนอนหลับตั้งแต่หัวค่ำจะทำให้เราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่และตื่นเช้าขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่สดชื่นและการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอจะช่วยลดโอกาสที่เราจะถูกผีอำได้อีกด้วยเมย์รู้สึกเหมือนกับได้ค้นพบความจริงที่เธอตามหามานานเธอได้ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอนของเธอใหม่เธอจะเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำและจะหลีกเลี่ยงการทำงานหนักจนเกินไปเพื่อที่จะได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอคุณย่ามองไปที่เมย์และยิ้มอย่างอบอุ่นโบราณว่าไว้ว่าการนอนหลับพักผ่อนเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะลูกเพราะแม้ในยามที่เราหลับจิตของเราก็ยังคงเดินทางไปในที่ต่างๆได้และบางครั้งการที่เราฝันก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนบางอย่างจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นได้เหมือนกันคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์รู้สึกประหลาดใจเธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าความฝันของเธอจะมีความสัมพันธ์กับอาการผีอำได้และนั่นคือสิ่งที่เธอจะต้องค้นหาคำตอบต่อไปผีเข้าฝันเมื่อความจริงและความฝันผสานกันคุณย่ามองไปที่เมย์และยิ้มอย่างอบอุ่นโบราณว่าไว้ว่าการนอนหลับพักผ่อนเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะลูกเพราะแม้ในยามที่เราหลับจิตของเราก็ยังคงเดินทางไปในที่ต่างๆได้คุณย่ากล่าวพร้อมกับมองไปที่ท้องฟ้าที่กำลังมืดลงและบางครั้งการที่เราฝันก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนบางอย่างจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นได้เหมือนกันคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์รู้สึกประหลาดใจเมย์ไม่เคยคิดมาก่อนว่าความฝันของเธอจะมีความสัมพันธ์กับอาการผีอำคุณย่าเห็นสีหน้าของเมย์จึงเริ่มเล่าเรื่องราวของผีเข้าฝันที่เธอเคยได้ยินได้ฟังมาให้ฟังคุณย่าเล่าว่าโบราณว่าไว้ว่าความฝันเป็นเหมือนกับประตูที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณนะลูกคุณย่าอธิบายว่าในยามที่เราหลับจิตของเราจะออกจากร่างไปท่องโลกแห่งความฝันและในระหว่างที่เรากำลังท่องโลกแห่งความฝันนั่นเองวิญญาณอื่นๆก็อาจจะเข้ามาในความฝันของเราได้คุณย่าเปรียบเทียบว่าการที่ผีเข้าฝันก็เหมือนกับการที่เราได้เข้าไปอยู่ในโลกของวิญญาณชั่วคราวบางครั้งวิญญาณที่เข้ามาในความฝันของเราก็อาจจะเป็นญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้วที่ต้องการจะมาบอกเรื่องราวบางอย่างหรือมาเตือนเราเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแต่บางครั้งวิญญาณที่เข้ามาในความฝันของเราก็อาจจะเป็นวิญญาณที่เร่ร่อนที่ต้องการจะมาสร้างความหวาดกลัวให้กับเราได้แล้วผีเข้าฝันกับผีอำมันต่างกันยังไงคะเมย์ถามด้วยความสงสัยคุณย่าตอบว่าโบราณว่าไว้ว่าผีเข้าฝันกับผีอำนั้นมีความสัมพันธ์กันนะลูกคุณย่าอธิบายว่าทั้งสองอย่างนั้นเกิดขึ้นในห้วงเวลาที่จิตใจของเรากำลังอยู่ในสภาวะที่อ่อนไหวที่สุดแต่ผีเข้าฝันนั้นจะเกิดขึ้นในโลกแห่งความฝันส่วนผีอำนั้นจะเกิดขึ้นในโลกแห่งความจริงผีอำเป็นเหมือนกับการที่วิญญาณมาทับร่างเราส่วนผีเข้าฝันนั้นเป็นเหมือนกับการที่วิญญาณเข้ามาในจิตใจของเราคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์เริ่มคิดทบทวนถึงความฝันที่เธอเคยฝันถึงหลังจากที่เธอถูกผีอำความฝันของเธอเต็มไปด้วยภาพที่น่ากลัวและน่าหวาดผวาทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังพยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่างอยู่ด้วยคุณย่ามองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นและกล่าวว่าไม่ว่าจะเป็นผีอำหรือผีเข้าฝันนะลูกสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราต้องดูแลใจของเราให้ดีเพ
เพราะเมื่อใจของเราเข้มแข็งเราก็จะสามารถรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในความฝันและในความเป็นจริงได้และเราก็จะสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือความจริงและอะไรคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์รู้สึกเหมือนกับได้ค้นพบความจริงที่เธอตามหามานานเธอเข้าใจแล้วว่าการดูแลตัวเองให้ดีไม่ได้มีแค่ดูแลร่างกายและจิตใจแต่ยังมีเรื่องของการดูแลสภาพแวดล้อมที่เราพักอาศัยอยู่ด้วยโบราณว่าไว้ว่าการจัดห้องนอนให้ดีนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการป้องกันสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนะลูกคุณย่ากล่าวพร้อมกับยิ้มอย่างอ่อนโยนเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะสอนวิธีจัดห้องนอนตามหลักฮวงจุ้ยแบบไทยโบราณให้ฟังและเมย์จะรู้ว่าวิธีเหล่านั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยการจัดห้องนอน หลักฮวงจุ้ยแบบไทยโบราณคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์รู้สึกประหลาดใจ เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าความฝันของเธอจะมีความสัมพันธ์กับอาการผีอำได้และนั่นคือสิ่งที่เธอจะต้องค้นหาคำตอบต่อไปเช้าวันต่อมาคุณย่าได้พาเมย์ไปที่บ้านของเพื่อนบ้านคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้มีความรู้เรื่องการจัดบ้านตามหลักโบราณเป็นอย่างดีเมื่อมาถึงบ้านเมย์ก็รู้สึกประหลาดใจกับบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นมงคลของบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ดูสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างน่าประหลาดใจคุณย่าเล่าให้เมย์ฟังว่าโบราณว่าไว้ว่าการจัดห้องนอนก็เหมือนกับการสร้างบ้านให้ใจของเรานะลูกคุณย่าอธิบายว่าห้องนอนเป็นสถานที่ที่เราใช้พักผ่อนมากที่สุดในแต่ละวันการที่เราจัดห้องนอนให้ดีจะช่วยให้เรานอนหลับได้สบายและปลอดภัยจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายคุณย่าเริ่มสอนเมย์ถึงวิธีจัดห้องนอนตามหลักฮวงจุ้ยแบบไทยโบราณทันทีอย่างแรกเราต้องรู้จักวางเตียงนอนให้ถูกที่นะลูกคุณย่ากล่าวพร้อมกับชี้ไปที่เตียงนอนของเพื่อนบ้านโบราณว่าไว้ว่าเราไม่ควรวางเตียงนอนหันไปทางประตูห้องหรือหันไปทางหน้าต่างเพราะเป็นตำแหน่งที่เต็มไปด้วยพลังงานที่ไม่ดีคุณย่าอธิบายว่าการที่เราวางเตียงนอนหันไปทางประตูห้องนั้นทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยในขณะที่เรากำลังหลับส่วนการที่เราวางเตียงนอนหันไปทางหน้าต่างนั้นก็จะทำให้เราถูกรบกวนจากเสียงและแสงจากภายนอกได้ง่ายอย่างที่สองเราต้องรู้จักจัดเข้าของเครื่องใช้ในห้องนอนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยคุณย่ากล่าวต่อว่าโบราณว่าไว้เมื่อห้องนอนของเราสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยพลังงานด้านบวกก็จะเต็มเปี่ยมและสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็จะเข้ามาทำร้ายเราไม่ได้คุณย่าเปรียบเทียบว่าเมื่อห้องนอนของเราสะอาดเราก็จะรู้สึกสบายใจและมีความสุขในขณะที่เรากำลังพักผ่อนคุณย่ากล่าวว่าการที่เราจัดห้องนอนให้ดีนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ความเชื่อที่งมงายแต่เป็นเรื่องของหลักการทางจิตวิทยาที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตจริงได้โบราณว่าไว้ว่าเมื่อห้องนอนของเราดีใจของเราก็จะดีตามไปด้วยเมย์รู้สึกเหมือนกับได้ค้นพบความจริงที่เธอตามหามานานเธอได้ตัดสินใจที่จะกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเธอในวันพรุ่งนี้และจะเริ่มจัดห้องนอนของเธอให้สะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อที่จะได้รับรู้ว่าผีอำของเธอนั้นจะหายไปหรือไม่คุณย่ามองไปที่เมย์และยิ้มอย่างอบอุ่นโบราณว่าไว้ว่าการจัดห้องนอนนั้นเป็นเพียงแค่การดูแลภายนอกนะลูก
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การที่เราต้องดูแลจิตใจของเราให้สงบจากภายในให้ดี เดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะสอนเมย์ถึงวิธีดูแลจิตใจของเราให้สงบ แล้วเมย์จะรู้ว่าความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนในชีวิตของเรานั้น มีผลต่อจิตใจของเรามากแค่ไหน ผีอำในความสัมพันธ์ เมื่อความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนำมาซึ่งความทุกข์คำพูดของคุณย่าทำให้เมย์รู้สึกประหลาดใจ เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่า ความฝันของเธอจะมีความสัมพันธ์กับอาการผีอำได้ และนั่นคือสิ่งที่เธอจะต้องค้นหาคำตอบต่อไป เช้าวันต่อมา คุณย่าและเมย์นั่งจิบชาร้อนๆอยู่ที่ระเบียงบ้าน คุณย่ามองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นและกล่าวว่า โบราณว่าไว้ว่าความทุกข์นั้นไม่ได้มาจากข้างนอกอย่างเดียวหรอกนะลูก บางครั้งก็มาจากความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนในชีวิตของเรานี่แหละ คุณย่าอธิบายว่า คนเราทุกคนต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่นๆ และบางครั้งความสัมพันธ์เหล่านั้นก็อาจจะนำมาซึ่งความทุกข์และความกังวลในจิตใจของเราได้ คุณย่าเริ่มถามเมย์ถึงเรื่องงานที่เธอทำและเพื่อนร่วมงานของเธอ เมย์จึงเล่าให้คุณย่าฟังถึงความเครียดที่เธอต้องเผชิญในที่ทำงาน ความกดดันจากเจ้านาย และความไม่เข้าใจกับเพื่อนร่วมงานบางคน เมย์ต้องทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบเพราะถ้าทำไม่ดีก็จะถูกเจ้านายตำหนิ เมย์กล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง คุณย่ารับฟังเรื่องราวของเมย์อย่างตั้งใจและยิ้มอย่างอ่อนโยนก่อนที่จะกล่าวว่า โบราณว่าไว้ว่าความทุกข์นั้นเมื่อเราแบกรับเอาไว้มากเกินไปมันก็จะกลายเป็นเงาที่ตามติดเราไปทุกที่แม้แต่ในยามที่เราหลับ คุณย่าเปรียบเทียบว่าความเครียดจากความสัมพันธ์ในที่ทำงานของเมย์ก็เหมือนกับผีที่ตามติดเธอมาที่บ้านทำให้เธอนอนไม่หลับและถูกผีอำอยู่บ่อยครั้ง เมย์รู้สึกเหมือนกับได้ค้นพบความจริงที่เธอตามหามานานเธอเข้าใจแล้วว่าความทุกข์ที่เธอมีและอาการผีอำที่เธอเป็นนั้นไม่ได้เป็นเพราะสิ่งลี้ลับอะไรแต่เป็นเพราะความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนในที่ทำงานที่เธอไม่สามารถจัดการได้และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เธอต้องเผชิญกับความเครียดและความกังวลในทุกๆวันคุณย่ามองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นและกล่าวว่าไม่ว่าความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนั้นจะเกิดขึ้นกับใครก็ตามนะลูกสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่เราต้องรู้จักที่จะให้อภัยไม่ใช่เพื่อคนอื่นแต่เพื่อตัวเราเองคุณย่ากล่าวพร้อมกับลูบผมของเมย์อย่างเบามือเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะสอนเมย์ถึงวิธีให้อภัยแล้วเมย์จะรู้ว่าการที่เราสามารถปล่อยวางความทุกข์ในใจได้นั้นเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของเราการให้อภัยเมื่อเราต้องให้อภัยทั้งคนเป็นและคนตายคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์รู้สึกประหลาดใจและรู้สึกเหมือนกับว่าเรื่องราวของเธอยังไม่จบลงง่ายๆนะและนั่นคือสิ่งที่เธอจะต้องค้นหาคำตอบต่อไปเช้าวันต่อมาคุณย่าและเมย์นั่งอยู่บนชานบ้านที่มองเห็นสวนดอกไม้เมย์มองไปที่ดอกไม้สีสันสดใสด้วยความรู้สึกที่สงบและมีความสุขคุณย่าเห็นสีหน้าของเมย์จึงกล่าวว่าโบราณว่าไว้ว่าการที่เราจะมีความสุขได้นั้นเราต้องรู้จักที่จะให้อภัยนะลูกคุณย่าอธิบายว่าการให้อภัยไม่ได้มีไว้เพื่อคนอื่นแต่มีไว้เพื่อตัวเราเองคุณย่าเปรียบเทียบว่าความโกรธความเศร้าและความแค้นก็เหมือนกับหินก้อนใหญ่ที่เราต้องแบกไว้ในใจทุกวันการให้อภัยก็เหมือนกับการที่เราได้วางหินก้อนนั้นลงทำให้เราสามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างสบายใจเมื่อใจของเราเบาความสุขก็จะเข้ามาในชีวิตของเราเองเมย์ตั้งใจฟังทุกคำที่คุณย่าสอนเธอเริ่มคิดถึงเพื่อนร่วมงานและเจ้านายของเธอที่ทำให้เธอต้องเผชิญกับความเครียดมาโดยตลอดเธอไม่เคยคิดที่จะให้อภัยพวกเขาเลยเพราะเธอคิดว่าพวกเขาควรจะได้รับในสิ่งที่พวกเขาทำแต่คำพูดของคุณย่าทำให้เธอเริ่มคิดทบทวนใหม่คุณย่าเล่าเรื่องจากคนสมัยก่อนที่เคยเล่าให้เธอฟังว่า
มีหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกผีอำอยู่บ่อยครั้งจนกระทั่งวันหนึ่งเธอก็ได้ตัดสินใจที่จะให้อภัยแก่ผู้ที่เคยทำร้ายเธอในอดีตและอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณที่มาอำเธอหลังจากนั้นไม่นานอาการผีอำของเธอก็หายไปเป็นเป็ดทิ้งคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์รู้สึกเหมือนกับได้ค้นพบความจริงที่เธอตามหามานานเธอเข้าใจแล้วว่าการให้อภัยไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เป็นเรื่องที่เธอต้องทำเพื่อที่จะปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์และความกังวลที่อยู่ในใจและนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เธอต้องเผชิญกับอาการผีอำซ้ำๆคุณย่ามองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นและกล่าวว่าโบราณว่าไว้ว่าเมื่อใจของเราปลอดโปร่งเราก็จะพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะลูกคุณย่ากล่าวพร้อมกับลูบเผาของเมย์อย่างเบามือเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะสอนเมย์ถึงวิธีทำบุญและอุทิศส่วนกุศลแล้วเมย์จะรู้ว่าการที่เราทำความดีนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเอาชนะความกลัวนะการสร้างบุญเมื่อบุญกุศลเป็นเกราะป้องกันคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์รู้สึกประหลาดใจและรู้สึกเหมือนกับว่าเรื่องราวของเธอยังไม่จบลงง่ายๆและนั่นคือสิ่งที่เธอจะต้องค้นหาคำตอบต่อไปเช้าวันต่อมาคุณย่าและเมย์ได้ตักบาตรพระสงฆ์ที่เดินผ่านหน้าบ้านคุณย่าบอกให้เมย์อุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษและเจ้ากรรมนายเวรเมย์ทำตามที่คุณย่าบอกด้วยความตั้งใจจริงเธอรู้สึกเหมือนกับได้ทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองและคนอื่นๆในเวลาเดียวกันหลังจากตักบาตรเสร็จคุณย่าได้นั่งลงข้างๆเมย์และกล่าวว่าโบราณว่าไว้ว่าการทำบุญนั้นเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ในทุกๆวันนะลูกไม่จำเป็นต้องไปวัดก็ได้นะคุณย่าอธิบายว่าการทำบุญก็เหมือนกับการที่เราทำความดีเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันเช่นการช่วยเหลือผู้อื่นการพูดจาไพเราะและการไม่คิดร้ายต่อผู้อื่นสิ่งเหล่านี้แหละที่เรียกว่าบุญและบุญนี่แหละที่เป็นเกราะป้องกันเราจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายคุณย่าเล่าว่าการทำบุญไม่ได้มีไว้ให้เราคนเดียวนะแต่มีไว้ให้เราทุกคนเมื่อเราทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้อื่นเราก็เหมือนกับการส่งต่อพลังงานที่ดีให้แก่พวกเขาโบราณว่าไว้ว่าเมื่อเราทำความดีความดีก็จะย้อนกลับมาหาเราและเมื่อเราทำบุญบุญก็จะย้อนกลับมาปกป้องเราเมย์รู้สึกเหมือนกับได้ค้นพบความจริงที่เธอตามหามานานเธอเข้าใจแล้วว่าการทำบุญไม่ได้เป็นเรื่องของเงินทองหรือการไปวัดเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของการที่เราต้องทำความดีในทุกๆวันและนั่นคือสิ่งที่เธอต้องการมากที่สุดในตอนนี้คุณย่ามองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นและกล่าวว่าโบราณว่าไว้ว่าการทำบุญนั้นเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้คนเดียวนะลูกแต่บางครั้งการที่เราได้ทำบุญร่วมกับผู้อื่นก็อาจจะทำให้เรามีพลังงานที่ดีมากขึ้นคุณย่ากล่าวพร้อมกับลูบผมของเมย์อย่างเบามือเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะสอนเมย์ถึงวิธีทำบุญและอุทิศส่วนกุศลที่ถูกต้องแล้วเมย์จะรู้ว่าการที่เราทำความดีนั้นเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของเราคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์รู้สึกประหลาดใจเธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าความเชื่อเรื่องการทำบุญนั้นจะมีความสัมพันธ์กับอาการผีอำได้และนั่นคือสิ่งที่เธอจะต้องค้นหาคำตอบต่อไปเรื่องเล่าจากคนโบราณเมื่อผีอำไม่ใช่วิญญาณคุณย่ามองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นและกล่าวว่าโบราณว่าไว้ว่าการทำบุญนั้นเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้คนเดียวนะลูกแต่บางครั้งการที่เราได้ทำบุญร่วมกับผู้อื่น
ก็อาจจะทำให้เรามีพลังงานที่ดีมากขึ้นคุณย่ากล่าวพร้อมกับลูบผมของเมย์อย่างเบามือเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะสอนเมย์ถึงวิธีทำบุญและอุทิศส่วนกุศลที่ถูกต้องแล้วเมย์จะรู้ว่าการที่เราทำความดีนั้นเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของเราในเช้าวันต่อมาเมย์และคุณย่ากำลังช่วยกันทำอาหารเช้าอยู่ในครัวบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุขเมย์เริ่มรู้สึกว่าการใช้ชีวิตที่บ้านคุณย่านั้นทำให้เธอรู้สึกสบายใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนคุณย่ากล่าวว่าโบราณว่าไว้ว่าทุกอย่างบนโลกนี้มีเหตุผลของมันนะลูกแม้แต่เรื่องที่คนรุ่นใหม่เขาว่ากันอย่างนั้นคุณย่าอธิบายว่าการที่เมย์ถูกผีอำนั้นอาจจะไม่ได้เป็นเพราะวิญญาณที่ตามติดเธอมาหรอกนะแต่เป็นลางบอกเหตุบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของเธอคุณย่าเล่าเรื่องจากคนสมัยก่อนที่เคยเล่าให้เธอฟังว่ามีชายคนหนึ่งที่ถูกผีอำอยู่บ่อยครั้งจนกระทั่งวันหนึ่งเขาก็ได้ตัดสินใจไปหาพระอาจารย์รูปหนึ่งเพื่อขอคำแนะนำพระอาจารย์ได้บอกกับชายคนนั้นว่าผีอำที่เกิดขึ้นกับเขานั้นไม่ได้เป็นเพราะวิญญาณหรอกแต่เป็นลางบอกเหตุบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในครอบครัวของเขาหลังจากนั้นไม่นานก็มีคนในครอบครัวของเขาป่วยหนักจนเสียชีวิตเมย์รู้สึกหวาดกลัวกับเรื่องราวที่ได้ยินเธอคิดว่าอาการผีอำของเธออาจจะเป็นลางบอกเหตุบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของเธอก็เป็นได้คุณย่าเห็นสีหน้าของเมย์จึงกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนโบราณว่าไว้ว่าการที่เราจะรับรู้ถึงลางบอกเหตุได้นั้นเราต้องมีสติและมีปัญญานะลูกคุณย่าอธิบายว่าเมื่อเรามีสติเราก็จะสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือลางบอกเหตุและอะไรคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองเมื่อเรามีสติเราก็จะสามารถรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้และเราจะสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างมีปัญญาคำพูดของคุณย่าทำให้เมย์รู้สึกเหมือนกับได้ค้นพบความจริงที่เธอตามหามานานเธอเข้าใจแล้วว่าการผีอำที่เธอเป็นนั้นอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวอีกต่อไปแล้วแต่มันเป็นเหมือนกับครูที่มาสอนให้เธอเรียนรู้ที่จะมีสติและมีปัญญาในการใช้ชีวิตคุณย่ามองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นและกล่าวว่าไม่ว่าจะเป็นวิญญาณหรือลางบอกเหตุสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราต้องดูแลตัวเองให้ดีเพราะเมื่อเราดูแลตัวเองได้ดีอาการผีอำก็จะไม่กลับมาทำร้ายเราอีกต่อไปคุณย่ากล่าวพร้อมกับลูบผมของเมย์อย่างเบามือเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะสอนเมย์ถึงวิธีดูแลตัวเองแล้วเมย์จะรู้ว่าการที่เรามีสุขการดูแลตัวเองเมื่อร่างกายและจิตใจคือวิหารคุณย่ามองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นและกล่าวว่าไม่ว่าจะเป็นวิญญาณหรือลางบอกเหตุสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราต้องดูแลตัวเองให้ดีเพราะเมื่อเราดูแลตัวเองได้ดีอาการผีอำก็จะไม่กลับมาทำร้ายเราอีกต่อไปคุณย่ากล่าวพร้อมกับลูบผมของเมย์อย่างเบามือเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะสอนเมย์ถึงวิธีดูแลตัวเองแล้วเมย์จะรู้ว่าการที่เรามีสุขภาพกายและใจที่ดีนั้นเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของเราในเช้าวันต่อมาคุณย่าและเมย์นั่งอยู่บนชานบ้านที่มองเห็นสวนดอกไม้คุณย่ามองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อ่อนโยนก่อนที่จะกล่าวว่าโบราณว่าไว้ว่าร่างกายและจิตใจของเราก็เหมือนกับวิหารนะลูก
ถ้าเราดูแลวิหารของเราให้ดีวิหารก็จะสวยงามและสงบสุขแต่ถ้าเราปล่อยปละละเลยวิหารก็จะทรุดโทรมและเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่ดีคุณย่าอธิบายว่าการดูแลตัวเองให้ดีไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของการกินอาหารที่มีประโยชน์หรือการออกกำลังกายเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงการที่เราต้องดูแลจิตใจของเราให้ดีด้วยการที่เราปล่อยให้ความเครียดความกังวลและความทุกข์เข้าครอบงำก็เหมือนกับการที่เราปล่อยให้วิหารของเราเต็มไปด้วยฝุ่นและหยักใยเมย์ตั้งใจฟังทุกคำที่คุณย่าสอนเธอเริ่มคิดถึงสิ่งที่เธอได้เรียนรู้มาทั้งหมดการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอการจัดห้องนอนให้ดีการให้อภัยผู้อื่นและการทำบุญสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละเรื่องแต่เป็นการสร้างวิหารในใจของเธอให้แข็งแรงขึ้นคุณย่ากล่าวว่าโบราณว่าไว้ว่าวิหารของเราสะอาดก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราและเมื่อวิหารของเราสงบเราก็จะสามารถเอาชนะความกลัวได้ไม่ว่าความกลัวนั้นจะมาจากอะไรก็ตามเมย์รู้สึกเหมือนกับได้ค้นพบความจริงที่เธอตามหามานานเธอเข้าใจแล้วว่าการดูแลตัวเองให้ดีไม่ได้ยากอย่างที่คิดแต่เป็นเรื่องของการที่เราต้องหันกลับมามองตัวเองและรักตัวเองให้มากขึ้นและนั่นคือสิ่งที่เธอต้องการมากที่สุดในตอนนี้คุณย่ามองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นและกล่าวว่าเมื่อใจของเราสงบแล้วเราก็จะสามารถมองเห็นความจริงได้และเมื่อเรามองเห็นความจริงแล้วเราก็จะสามารถเข้าใจเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้คุณย่ากล่าวพร้อมกับลูบผมของเมย์อย่างเบามือเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะเล่านิทานพื้นบ้านเกี่ยวกับผีอำให้ฟังแล้วเมย์จะรู้ว่าเรื่องราวที่น่ากลัวเหล่านี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดเลยผีอำในตำนานเมื่อความกลัวกลายเป็นนิทานคุณย่ามองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นและกล่าวว่าเมื่อใจของเราสงบแล้วเราก็จะสามารถมองเห็นความจริงได้และเมื่อเรามองเห็นความจริงแล้วเราก็จะสามารถเข้าใจเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้คุณย่ากล่าวพร้อมกับลูบผมของเมย์อย่างเบามือเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะเล่านิทานพื้นบ้านเกี่ยวกับผีอำให้ฟังแล้วเมย์จะรู้ว่าเรื่องราวที่น่ากลัวเหล่านี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดเลยในเช้าวันต่อมาเมย์และคุณย่าได้นั่งอยู่ในสวนหลังบ้านคุณย่าได้เตรียมขนมและน้ำสมุนไพรรสชาติดีไว้ให้เมย์รู้สึกอบอุ่นและมีความสุขคุณย่าเริ่มต้นเล่านิทานพื้นบ้านเกี่ยวกับผีอำที่เธอเคยได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เด็กให้เมย์ฟังด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและน่าฟังโบราณว่าไว้ว่าเมื่อก่อนนานมาแล้วมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อนางฟ้านางเป็นคนสวยและใจดีแต่มีนิสัยขี้กลัวทุกคืนนางจะมักฝันถึงยักษ์ตัวใหญ่ที่มาทับร่างนางไว้ทำให้นางหายใจไม่ออกและร้องขอความช่วยเหลือไม่ได้เมย์ตั้งใจฟังเรื่องราวของคุณย่าอย่างเงียบๆเธอรู้สึกเหมือนกับว่าเรื่องราวของนางฟ้าก็เหมือนกับเรื่องราวของเธอเองคุณย่าเล่าต่อว่านางฟ้ากลัวยักษ์ตัวนั้นมากจนไม่กล้านอนหลับแต่แล้ววันหนึ่งก็มีชายชราผู้หนึ่งได้มาแนะนำนางว่ายักษ์ที่นางเห็นนั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแต่มันคือเงาของความกลัวที่นางสร้างขึ้นมาเองชายชราผู้นั้นได้สอนนางฟ้าถึงวิธีเอาชนะความกลัวให้ตั้งสติและสวดมนต์และบอกกับตัวเองว่ายักษ์ตัวนั้นไม่ได้มีอยู่จริงและเมื่อนางฟ้าทำเช่นนั้นได้ยักษ์ตัวนั้นก็ค่อยๆจางหายไป
จนไม่กลับมาทำร้ายนางอีกเลย คุณย่ามองไปที่เมย์และยิ้มอย่างอ่อนโยน นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าความกลัวนั้นไม่ได้น่ากลัวหรอกนะลูก แต่มันคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับมัน คุณย่าอธิบายว่านิทานพื้นบ้านเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้เรากลัวผี แต่มีไว้เพื่อสอนให้เราเรียนรู้ที่จะมีสติและมีปัญญาในการใช้ชีวิต เมย์รู้สึกเหมือนกับได้ค้นพบความจริงที่เธอตามหามานาน เธอเข้าใจแล้วว่าเรื่องราวที่น่ากลัวเกี่ยวกับผีอำที่เธอเคยได้ยินมาทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่นิทานที่คนโบราณใช้ในการสอนให้เราเรียนรู้ที่จะมีสติและมีปัญญาในการใช้ชีวิตคุณย่ามองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นและกล่าวว่าโบราณว่าไว้ว่าเมื่อใจของเราสงบแล้วเราก็จะสามารถมองเห็นความจริงได้และเมื่อเรามองเห็นความจริงแล้วเราก็จะสามารถเข้าใจเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้คุณย่ากล่าวพร้อมกับลูบผมของเมย์อย่างเบามือเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะสอนเมย์ถึงวิธีเล่าเรื่องแล้วเมย์จะรู้ว่าการที่เราได้เล่าเรื่องราวความทุกข์ของเราออกมานั้นเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความทุกข์ได้การเล่าเรื่องเมื่อการเล่าเรื่องคือการปลดปล่อยคุณย่ามองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นและกล่าวว่าโบราณว่าไว้ว่าเมื่อใจของเราสงบแล้วเราก็จะสามารถมองเห็นความจริงได้และเมื่อเรามองเห็นความจริงแล้วเราก็จะสามารถเข้าใจเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้คุณย่ากล่าวพร้อมกับลูบผมของเมย์อย่างเบามือเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะสอนเมย์ถึงวิธีเล่าเรื่องแล้วเมย์จะรู้ว่าการที่เราได้เล่าเรื่องราวความทุกข์ของเราออกมานั้นเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความทุกข์ได้ในเช้าวันต่อมาเมย์และคุณย่าได้นั่งอยู่ที่ชานบ้านคุณย่าได้เล่าถึงความเชื่อของคนโบราณที่ว่าการเล่าเรื่องเป็นสิ่งที่มีพลังอำนาจมากที่สุดในการเยียวยาจิตใจของเราโบราณว่าไว้ว่าเมื่อเราได้เล่าเรื่องราวความทุกข์ของเราออกมาความทุกข์ก็จะค่อยๆลดลงไปเพราะเราไม่ได้แบกความทุกข์นั้นไว้คนเดียวอีกต่อไปคุณย่าอธิบายว่าในสมัยก่อนเมื่อมีคนในชุมชนประสบกับปัญหาหรือความทุกข์ใจพวกเขามักจะมารวมตัวกันเพื่อเล่าเรื่องราวให้กันฟังการทำเช่นนี้ทำให้พวกเขารู้สึกว่าไม่ได้โดดเดี่ยวและมีกำลังใจที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาต่อไปการเล่าเรื่องก็เหมือนกับการที่เราได้ปลดปล่อยสิ่งที่อัดอั้นอยู่ในใจของเราออกมาทำให้ใจของเราเบาและสบายขึ้นเมย์ตั้งใจฟังทุกคำที่คุณย่าสอนเธอเริ่มคิดถึงสิ่งที่เธอได้เก็บไว้ในใจมาตลอดทั้งความกลัวและความกังวลเกี่ยวกับอาการผีอำที่เธอไม่เคยกล้าเล่าให้ใครฟังแต่เมื่อเธอได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คุณย่าฟังเธอก็รู้สึกว่าความกลัวนั้นได้ค่อยๆจางหายไปคุณย่ามองไปที่เมย์และยิ้มอย่างอ่อนโยนว่าโบราณว่าไว้ว่าเมื่อเราได้เล่าเรื่องราวความทุกข์ของเราออกมานั้นไม่ได้มีไว้เพื่อเราคนเดียวนะลูกแต่ยังมีไว้เพื่อผู้อื่นด้วย
คุณย่าอธิบายว่า เรื่องราวของเราอาจจะเป็นแรงบันดาลใจ หรือเป็นกำลังใจให้กับผู้อื่นที่กำลังประสบกับปัญหาเดียวกันได้ เมื่อเราได้เล่าเรื่องราวของเราก็ได้สร้างความผูกพันกับผู้อื่นทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วเมย์รู้สึกเหมือนกับได้ค้นพบความจริงที่เธอตามหามานานเธอเข้าใจแล้วว่าการเล่าเรื่องไม่ใช่เรื่องที่ง่ายแต่เป็นเรื่องที่เธอต้องทำเพื่อที่จะปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์และความกังวลที่อยู่ในใจและนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เธอต้องเผชิญกับอาการผีอำซ้ำๆคุณย่ามองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นและกล่าวว่าเมื่อเราได้เล่าเรื่องราวของเราออกมาแล้วเราก็จะสามารถยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้นะลูกคุณย่ากล่าวพร้อมกับลูบผมของเมย์อย่างเบามือเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะสอนเมย์ถึงวิธีทำใจให้ยอมรับแล้วเมย์จะรู้ว่าการที่เรายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้นั้นเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของเราการยอมรับเมื่อเรายอมรับในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้คุณย่ามองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นและกล่าวว่าเมื่อเราได้เล่าเรื่องราวของเราออกมาเราก็จะสามารถยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้นะลูกคุณย่ากล่าวพร้อมกับลูบผมของเมย์อย่างเบามือเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะสอนเมย์ถึงวิธีทำใจให้ยอมรับแล้วเมย์จะรู้ว่าการที่เรายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้นั้นเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของเรานะลูกในเช้าวันต่อมาคุณย่าได้พาเมย์เดินเล่นในสวนคุณย่าชี้ไปที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่กำลังออกดอกและกล่าวว่าโบราณว่าไว้ว่าทุกสิ่งบนโลกนี้มีสองด้านนะลูกด้านหนึ่งคือสิ่งที่สวยงามและอีกด้านหนึ่งคือสิ่งที่เราไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นคุณย่าอธิบายว่าการที่เรายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้นั้นก็เหมือนกับการที่เรายอมรับว่าต้นไม้ต้นนี้ต้องผลัดใบเพื่อที่จะได้ผลิบานอีกครั้งคุณย่ากล่าวว่าการยอมรับไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมแพ้ต่อสิ่งที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะลูกแต่หมายความว่าเราต้องยอมรับว่าสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นแล้วและเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้คุณย่าเปรียบเทียบว่าอาการผีอำก็เหมือนกันเราไม่สามารถที่จะควบคุมให้มันเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นได้แต่เราสามารถที่จะควบคุมใจของเราให้สงบและมีสติได้เมื่อเรายอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมอาการผีอำได้เราก็จะสามารถปล่อยวางความกลัวและความกังวลเอาไว้ได้นะลูกเมย์ตั้งใจฟังทุกคำที่คุณย่าสอนเธอเริ่มคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอมาทั้งหมดทั้งความกลัวความกังวลและความทุกข์ที่เธอต้องเผชิญอยู่คนเดียวแต่เมื่อเธอได้เรียนรู้ที่จะยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้คือส่วนหนึ่งของชีวิตเธอจึงรู้สึกเหมือนกับได้ค้นพบความจริงที่เธอตามหามานานเธอเข้าใจแล้วว่าการยอมรับไม่ได้เป็นเรื่องง่ายแต่เป็นเรื่องที่เธอต้องทำเพื่อที่จะปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์และความกังวลที่อยู่ในใจและนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เธอต้องเผชิญกับอาการผีอำซ้ำๆคุณย่ามองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นและกล่าวว่าโบราณว่าไว้ว่าเมื่อเรายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้เราก็จะสามารถมองเห็นสิ่งดีๆที่แฝงอยู่ในเรื่องราวเหล่านั้นได้นะลูกคุณย่าอธิบายว่าอาการผีอำที่เกิดขึ้นกับเมย์นั้นอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่เสมอไปแต่มันเป็นเหมือนกับครูที่มาสอนให้เมย์เรียนรู้ที่จะมีสติและรักตัวเองมากขึ้นเมย์รู้สึกเหมือนกับได้ค้นพบความจริงที่เธอตามหามานานเธอเข้าใจแล้วว่าการยอมรับไม่ได้เป็นเรื่องง่ายแต่เป็นเรื่องที่เธอต้องทำเพื่อที่จะปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์และความกังวลที่อยู่ในใจและนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เธอต้องเผชิญกับอาการผีอำซ้ำๆคุณย่า
มองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นและกล่าวว่าโบราณว่าไว้ว่าเมื่อเรายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้เราก็จะสามารถใช้เรื่องราวเหล่านั้นมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชีวิตของเราได้นะลูกคุณย่ากล่าวพร้อมกับลูบผมของเมย์อย่างเบามือเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะเล่าเรื่องของศิลปินและนักประพันธ์ที่นำประสบการณ์ผีอำมาสร้างสรรค์ผลงานให้ฟังแล้วเมย์จะรู้ว่าความกลัวนั้นสามารถกลายเป็นแรงบันดาลใจได้ผีอำในศิลปะเมื่อความกลัวกลายเป็นแรงบันดาลใจคุณย่ามองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นและกล่าวว่าโบราณว่าไว้ว่าเมื่อเรายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้เราก็จะสามารถใช้เรื่องราวเหล่านั้นมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชีวิตของเราได้นะลูกคุณย่ากล่าวพร้อมกับลูบผมของเมย์อย่างเบามือเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะเล่าเรื่องของศิลปินและนักประพันธ์ที่นำประสบการณ์ผีอำมาสร้างสรรค์ผลงานให้ฟังแล้วเมย์จะรู้ว่าความกลัวนั้นสามารถกลายเป็นแรงบันดาลใจได้เช้าวันต่อมาเมย์และคุณย่ากำลังช่วยกันทำอาหารเช้าอยู่ในครัวคุณย่าเริ่มเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจให้เมย์ฟังด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและน่าฟังโบราณว่าไว้ว่าความกลัวนั้นก็เหมือนกับผู้กันที่ทำให้เราสามารถวาดภาพที่สวยงามได้นะลูกคุณย่ากล่าวพร้อมกับยิ้มอย่างอบอุ่นคุณย่าเล่าว่ามีนักเขียนผู้หญิงคนหนึ่งในต่างบ้านต่างเมืองที่ได้เขียนหนังสือที่มีชื่อเสียงมากเล่มหนึ่งชื่อเรื่องว่า Frankenstein เธอได้ไอเดียในการเขียนหนังสือเล่มนี้มาจากความฝันที่น่ากลัวและยังมีจิตรกรชื่อดังอีกคนหนึ่งที่ได้วาดภาพผีอำที่ดูสมจริงมากจนทำให้คนดูเหมือนถูกผีอำจริงๆภาพวาดนั้นมีชื่อว่าภาพฝันร้ายเมย์ตั้งใจฟังเรื่องราวที่คุณย่าเล่าเธอเริ่มคิดว่าเรื่องราวที่น่ากลัวเกี่ยวกับผีอำที่เธอเคยได้ยินมาทั้งหมดนั้นอาจจะไม่ได้น่ากลัวเสมอไปแต่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชีวิตของเราได้คุณย่าเล่าว่านอกจากนี้ก็ยังมีนักเขียนบทประพันธ์ไทยโบราณที่ได้นำเรื่องราวของผีอำมาเขียนเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายนะลูกเรื่องราวเหล่านั้นไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้เรากลัวผีอย่างเดียวแต่ยังมีไว้เพื่อสอนให้เราเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวและเอาชนะมันได้เมย์รู้สึกเหมือนกับได้ค้นพบความจริงที่เธอตามหามานานเธอเข้าใจแล้วว่าความกลัวไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องหลีกหนีแต่เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้และเมื่อเราสามารถอยู่กับความกลัวได้เราก็จะสามารถใช้ความกลัวนั้นมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชีวิตของเราได้คุณย่ามองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่อบอุ่นและกล่าวว่าโบราณว่าไว้ว่าเมื่อเราสามารถเปลี่ยนความกลัวให้เป็นแรงบันดาลใจได้เราก็จะสามารถมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความหมายได้นะลูกคุณย่ากล่าวพร้อมกับลูบผมของเมย์อย่างเบามือเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะเล่าบทสรุปของการเดินทางของเราให้ฟังแล้วเมย์จะรู้ว่าการที่เราได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเองเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของเรานะโบราณว่าไว้ว่าการเดินทางเพื่อค้นหาตัวเองในเช้าวันสุดท้ายที่เมย์อยู่กับคุณย่าพวกเขานั่งอยู่บนชานบ้านและดื่มกาแฟกันอย่างเงียบๆเมย์ไม่ได้รู้สึกกลัวอีกแล้วแต่กลับรู้สึกอบอุ่นและสบายใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนคุณย่ามองไปที่เมย์ด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความรักและกล่าวว่าโบราณว่าไว้ว่าการเดินทางของคนเราไม่ได้มีไว้เพื่อไปให้ถึงจุดหมายปลายทางแต่มีไว้เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเองคุณย่าอธิบายว่าการเดินทางของเมย์ที่ต้องเผชิญกับอาการผีอำไม่ได้เป็นเพียงแค่การเดินทางเพื่อแก้ไขปัญหาแต่เป็นการเดินทางเพื่อค้นหาตัวเองคุณย่ากล่าวว่าเมย์ได้เรียนรู้ว่าความกลัว
ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด แต่มันคือสัญญาณเตือนจากร่างกายและจิตใจของเราเอง เมย์ได้เรียนรู้ว่าการดูแลตัวเอง การให้อภัย การยอมรับและการทำความดีคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเอาชนะความกลัว เมย์รู้สึกเหมือนกับที่ว่าจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายในหัวของเธอได้ถูกเติมเต็มแล้ว เธอเข้าใจแล้วว่าความเชื่อโบราณที่คุณย่าเล่านั้นไม่ได้เป็นเรื่องงมงายแต่เป็นเรื่องของการที่เราต้องหันกลับมามองตัวเองและรักตัวเองให้มากขึ้นและนั่นคือสิ่งที่ทำให้เธอสามารถเอาชนะความกลัวได้คุณย่ามองไปที่เมย์แล้วยิ้มอย่างอ่อนโยนโบราณว่าไว้ว่าความรู้ที่เมย์ได้จากย่านั้นไม่ได้มีไว้เพื่อเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังอย่างเดียวหรอกนะลูกแต่มีไว้เพื่อเอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตของเราให้มีความสุขและเมื่อเมย์มีความสุขคนรอบข้างของเมย์ก็จะมีความสุขตามไปด้วยเมย์ลุกขึ้นสวมกอดคุณย่าด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความรักและความสำนึกในบุญคุณเธอรู้สึกว่าเธอไม่ใช่คนเดิมที่เคยมาหาคุณย่าแล้วแต่เธอเป็นคนใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังงานที่ดีและมีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนและนั่นคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในการเดินทางเพื่อค้นหาตัวเองของเธอถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเรื่องราวให้กับคนที่คุณรักเพื่อส่งต่อปัญญานำทางชีวิตสวัสดีค่ะ